ตอนนี้เราก็มาถึงหมายตกปลาแล้วนะครับมากับพานนัดนะครับเสียนัดโมบายแล้วก็พานลินนะครับหลังจากที่เราล่องเรือมาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับก็มาถึงหมายลับของเรานะครับเรามาตกปรากฏนะครับบริเวณลุ่มน้ำเมานะครับเขตชายแดนระหว่างอำเภอศรีสงครามกับอำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมถ่ายคือแจ้งเหมือนกันนุ่มมันโคกขึ้นแม่น้ำอเมซอนแล้วอเมซอนถึงหมายตกปลาแล้วครับหมายปรากฏมาแล้วมันนี่เควินคำมาวันนี้บอกเปียกเลยใหญ่นะเราก็ได้ลงเหยื่อนะครับพานนัดได้ลงเหยื่อไปแล้วนะครับในลุ่มน้ำเมานะครับตอนนี้ก็กำลังตกปรากฏนะครับหมายแรกของเราหมายแรกลงไปแล้ว3 ชั่วโมงนะฮะตอนนี้ยังไม่เห็นผลอยู่รอลุ้นกันนะครับอีกทีตอนนี้เวลาก็ประมาณ7 โมงกว่านะครับพานลินก็กำลังย่อนเบ็ดแล้วลืมพานนัดบอกว่าลืมเอาเลือดมาอ่อยนะตัวนี้เป็นเทคนิคของพานลินนะครับในการเลือกปลานะครับพระสังใช้คาถานะครับตัวนี้เป็นเทคนิคของพานนะครับในการที่จะตีน้ำเพื่อที่จะเลือกปลานะครับให้เขามากินเหยื่อนะครับกินเบ็ดของเราเทคนิคพิเศษนะครับตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับสำหรับเหยื่อที่ใช้นะครับนี่เหยื่อทำเองนะครับของเซียรินฟิชชิ่งนะครับก็ตอนนี้มีเทคนิคอะไรก็เอาเข้ามาใช้นะครับส่วนมากก็จะเป็นเทคนิคตบน้ำให้เกิดเสียงนะครับเทคนิคนี้ได้มาจากไหนครับพลินคิดเองนะครับคิดเองทำซ้ำเขาตายแล้วเซียนดินที่หัวเรียกเลยกดวะได้แล้วนะครับตัวที่2นะครับปรากฏของเรามีไซส์นะครับโอ้ปรากฏนะครับโชว์ตัดแขนนะครับกดสปอนเซอร์ตัวที่2ครับเอานี่ไหมคุยกดไหมคุยตัดยิงทั้งสองตัดขาไปบอกก่อนได้ละจับด้วยตัดเกียงผมดิเดี๋ยวนี่นั่งแต่เดียวสูตรใหม่นะครับของพานัทนะครับเมื่อกี้กินนะครับตัวเบลเลอร์นะครับปรากฏว่าขาดไปนะครับ1 ตัวโทฟี่นะครับมีประมาณตัวไซส์ใหญ่นะครับตัวโลกว่าพานัทบอกนะครับหมุนน่ะหมุนไปนะพี่นะเร็วติ่มเข่าเฮ้อได้น่ะสูบได้สายมันหน่อยสูบให้มันได้บ้ามันนั่นน่ะนาลอกปิดนาลอกกับว่าปิดใส่แล้วถูอยู่หมุนบ่มาเด้ฮะใครรู้ท่าใครรู้ฟ้าโป่งแล้วจะไม่สนใจปลาเขาสิเมื่อกี้เขาเรียบร้อยอยู่ตักเอาขึ้นมีนักตักป่ะปลาตะเพียนใหญ่นะครับถ่ายไหมลายบอกคือจังปรากฏเดี๋ยวในส่วนมันหาในส่วนดูว่าเอาขึ้นเลยมันจีขาดแล้วเอาขึ้นได้มันตีเบ็ดผมเลยนี่
ใจเย็นๆหมุนหมุนเอาไข่ขึ้นหมุนเอาไข่ขึ้น พาเวียนไฟ แห้งอยู่เดี๋ยวเย็นๆคุณเฮ็ดเองไม่ได้ปลาแห้งอยู่คุณไม่ได้ เออเอา ปลาแห้งเสียในพันนะปลาแห้งอยู่คุณไม่ได้นี่ดิน นายพรานบอกว่าเชื่อนายพรานนะครับนี่มีเทคนิคลับนะครับ มาดูนะครับเทคนิคอะไร ใส่ความขอเบ็ดใส่ความเอารุดจะรุดติดเบ็ดกูความเหนียว ตัวนี้ยังไม่เห็นตัวนะครับ คุณยังตัดเลยแล้วคุณต้องตัดไปอยู่ นอก คุณ จาก กระชากนะมันสิดินต้องตับๆไปดูดิ เห็นตัวไหมครับ แค่นี้นะ นี่รู้อ่ะ โอ้โหปากนะครับ ต้องตักนะ นี่แหละ บ่ได้บ่อยู่นี่ เอาคู่นี่คู่ โอ้ยมีทางคำเก่าแล้ว คู่ส่วนไหม เอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม เดี๋ยวแห้ง เอาคู่ซ่อนเอา ปลาแห้งเดี๋ยว โอ้โหหนึ่ง เอาขึ้นในวะจับเอ็นในวะ มันจีดินปลาแห้งปลามันแห้งมันหงายท้องมันจะเอาขึ้นได้เลี้ยงก่อนเขาเลิกยุ่งยังหรอกนี่ลักษณะที่เอาจุ่มเลยเจ้าเขาอุ้มเด้อเดี๋ยวอะไรแบบนี้เจ้าอุ้มเลยได้มาหาเจ้าเด้ออุ้มเลยส่วนตองนะไม่ต้องแล้วตักมืออุ้มเลยส่วนอย่าจับเอ็นส่วนปลาส่วนท้อง เอ้ยมาแล้วนะครับตะเพียนใหญ่ครับโอ้ เอาไหนลูก จังไหนมาได้ไง มาแล้วพานัดไม่แห้วนะครับ วันนี้ นี่แตกแล้ว สวยครับใสสวยครับเอ็มร้อยโอเค สำหรับพานัดนะครับ เสียนัดโมบาย ร้อยจากมือกูอีกแซ่ตากูยึดเลยวะ วันนี้ก็จัดแล้วนะครับหนึ่งตัว 2 เทื่อผม3 เทื่อโอ้ย กั กั บบ า บา ด ด มื มื อ อ สองตัวนี่ก็มีกับปากมือนี่ ตอนเอาขึ้นกับบาดมือข่อยคนนึงบ่ได้ปักมันบาดนะ พลาดแล้วครับติดไม้ เอาอยู่ระยะนี้ระยะเกือบกลางน้ำมาอยู่อัน ตัวนี้แหละครับ ไปพี่นัด ไหนตัวนี้หรอ มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับพานัดจัดไปแล้ว ตัวนี้แหละครับที่มันดูดเมื่อกี้ครับผมเยี่ยม ปรากฏหยวกนะครับ สวย หยวกบ่นะ บัว กดเกลือธรรมดา เหลืองกับเหลือง ไซส์ใหญ่ ดูแต่เสียงมันร้องครับมาเดี๋ยวว่ามันโมไปใส่นี่แหละนี่เคยว่าอันนี้ ยังจิ้ม ขึ้นแดง กินมัน ใส่แม่โหลดไม่ได้กินที่ มันจีขาดเอาไปจีดูได้มั้งนี่ได้กินบินด้วย ไปพี่นัด ละไอตัวครับใช้สวยครับสปวดเอ็มร้อยนี่สวยครับมาถึงเราก็ตัดเงี้ยงออกก่อนเลย กดอาวุธก่อนเลย ใช้เสือตัดเป็นไทยๆทองเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงนะครับสำหรับพานลินและก็พานนัดนะครับ การประกอบอาหารกินอาหารนี่มีปลาทะเลด้วยนะครับ ปลาในปลาทะเลนะอ่ะนี่โอ้ยขาดขึ้นมาไป10 แถม 2เนาะเอาบัดไล่ไปไล่มาเอาคือได้เทียบทำคลิปใหม่ทำเก่าฮะลืมทำตรงนับปังนี่10โอ้สวยๆมาแล้วครับสวยงามโอ้สวยๆครับพาลินนะครับพาลินได้อีกแล้วหมานคนเดียวสูตรใดนี่พาลิน พระบิดา ส่วนใหญ่
สนใจเหยื่อตกปรากฏเซียนลินนะครับ ติดต่อได้นะครับฤดูกาลหน้า คือการ อืม หมดแล้ว ฤดูกาลหน้าครับใสสวยครับ ครับเหยื่อตกปรากฏเซียนลินครับ เบียดได้บ่อย อันนี้ยังมันก้อนมาเนี่ยมีแบนแล้วมันปะ หมดอาวุธก่อนเบียดได้บ่อย มีแบนแล้วขึ้นแบนแล้ว ห่างๆเป็นตัวนะ ดูนะครับโอ้โอ้ขามันนี่พี่แยงนะ คือ3จังหวะไปตัวหมดเลยว่าปล่อยหมดไร โอ้กลืนครับเอายกขึ้น กินเลย ยกขึ้นมันตึงๆยกขึ้นมันตึง ตีเอาแล้วถึงแง่เลย ๆยกเลยยกขึ้นเลยเด็ดตึงๆเลยมีไซส์แล้วนะครับไซส์สวยครับไซส์ทุกเมนูไซส์นี้ ซูชิก็ได้นะ ได้มาก็ต้องตัดเงี้ยงมันออกนะครับ ไม่งั้นมันปักอย่างนี้ครับเรียบร้อยดูผลงานครับผลงานอ่าไซส์นี้ไซส์สวยไซส์ต้มยำครับไซส์นี้ไซส์ต้มยำโอเคครับตัวที่สองนะครับสำหรับหลุมนี้โอเค ต้มยำบันเทิง โอ้ระวังนะครับเงี้ยงมันจะปักจับจากด้านอุ้ยนั่นเห็นไหมปักแล้วโอ้เอาแล้วเป็นเลือดลำน้ำเมาสวยงามครับปรากฏหยวกใสสวยนะครับเ e ลิกูดใสสวย พอมีตัวอยู่ไหม ส่งให้ได้โอเคสวยใสสวยครับนี่ไอ้ต้มยำตัด2 ท่อนต้มยำเลยคั่วดีฝีมือนะครับจากห่างหายไป2 ชั่วโมงกว่าเสียนออดนะครับเสียนออดปานออดนะครับ แต่เอาตัวนั้นใหญ่อีหลีเด้มันหมุนมาเลยนะคล้ายๆมันของใหม่ล่ะ จะพันเนี่ยหรอไม่หลุด อืม พันไม่พันอย่างเงี้ยหรอถ้ามันอิสระกันมาอย่างนี้ เขาทั้งไหนนี่ เยอะด้วย ฟรี่หรือเปล่าโทฟี่หรือเปล่า โอ้โหใหญ่กูมู โทฟี่ครับ โอ้โห ย้ายย้าย บิ๊กไซส์โอ้ เอาเยอะนะครับ เอาละครับ มวยเขาตียกหายดีด้วย ยก5โทฟี่ครับ ต้ม ตัวนี้เราต้องต้มเฮ้ยดินเห็นปะกดเหลืองครับนะครับ อันนี้คู่มันนะครับ คู่มันนะครับ คู่ฮานะครับ คู่หูคู่หานี่คือตัวอีกนี่คู่มันครับกำลังจะขึ้นมาครับอันนี้ให้สุดยอดโอ้ มีไซส์ครับ ดับ มี เบิ ไซ ล ส์ เลยดับเบิลเลยโทฟี่นี่อันนี้ตัวเมียนี่ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมียวะ คู่มันตัวผู้น่าจะน้อยกว่าปะ เนียนตัวห้องตัวไทยก็เจ้าเด็กตัวเมีย เอายกขึ้นนะครับหมายนี้มีตัวทุกตัวครับไซส์นี้ครับไซส์สวยนะครับสวย กินแล้ว เอาไหม เอาก้อนเอาก้อน กดหยุดเลยอีกตัวกำลังกินครับนะของตากล้องกำลังกินกดหยุดครับก็ขอจบคลิปนะครับทริปตกปรากฏนะครับลำน้ำเมานะครับวันนี้ก็ประสบผลสำเร็จนะครับมีโทฟี่1 ตัวนะครับแล้วก็ผิดคิวอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ผิดคิวนี่ตัวแรกไหมตัวแรกตัวที่ 3นะผิดคิวนะครับไซส์สวยนะครับอันนี้ปรากฏลำน้ำเมานะครับลำน้ำเมาสุดยอดครับพบกันใหม่ครับอาทิตย์หน้าครับครับผมขอบคุณครับให้ภาพนี้